พี่น้องมานี่อันมากินพิซซ่าน้ำกันเด้อจ้าพิซซ่าอันคุณสามีซื้อให้จ้าอันซื้อมา2 อันหัว1เนี่ย1นะแต่แบ่งกันแล้วล่ะมี2 หนาอันนี้เครื่องสีดำๆเนี่ยเครื่องสีดำๆนี่เป็นหนาเนื้อย่างจ้ะอันนี้สีอันทั้งนี้เป็นหนาซีดถ้ามักเผ็ดเอาอันนี้ใส่อีกชอบอันนี้เผ็ดหลายว่าสั่นระดับ5 ดาวนะบ่ใส่ดอกบ่มักเผ็ดชีสผงชีสมีแถมมาให้เด็กครัวบอกกินอันนี้ก็เลยเอามาทั้ง2 อันนี้แป้งดองภาษาเกาหลีคือโออีพิคเคิลเด้อค่ะมากินน้ำตาลหน่อยแป้งนุ่มรสชาติกลมกล่อมดีจริงๆมาอยู่เกาหลีดีประมาณเกือบ14 ปีแล้วพิซซ่าไม่ค่อยได้กินจ้ะเพิ่งจะมากินเนี่ยปีนึงนี่สั่งประมาณแค่ปีละเทื่อมั้งไม่ค่อยมักกินพิซซ่าแค่เริ่มเนี่ยร้านถูกใจเลยรสชาติโอเคกินแก้เลี่ยนนะผมมีห่อออกได้ที่บ้านเลยปกติแม่น้ำดีก็เป็นคนบอกกินน้ำอารมณ์จ้ะแต่วันนี้ต้องกินเพราะว่าไม่เลี่ยนครึ่งนึงกินอันนี้ซีมเบิ่งดูซีมนะโอ้ย
หลีแซ่บขนมตรงแผ่นแป้งเลยมันนุ่มกว่าลูกชิ้นตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันเลย2 อันแต่นั้นแตกออกเป็นคนละครึ่งเลยเนี่ยคนละครึ่งออกมาเลยคล้ายๆแป้งผสมเนี่ยเป็นยาออกมาเป็นเสียงอันนี้แซ่บกว่า
อันนี้เครื่องสำอางอันนั้นจะเป็นพวกของกินไทยพวกมูที่เอามาฝากในแบบบ้านนั้นอันนี้ก็คือพวกที่เป็นพวกกิมจิแต่มีหลายชนิดทางร้านยังไม่มีอย่างมีช่องพักช่องผลไม้จะมีอยู่แค่นี้อันนี้จะเป็นพวกน้ำคล้ายๆเอิ้นว่าน้ำผลไม้อันนี้น้ำลูกพ่ออันนี้น้ำลูกเบบี้